เครื่องดื่มบนโลกใบนี้มีอยู่เป็นจำนวนมากทั้งเครื่องดื่มที่เป็นเพียงเครื่องดับกระหายธรรมดาเครื่องดื่มเพื่อความมึนเมาในทางสังสรรค์หรือเพื่อจุดประสงค์อื่นๆหากแต่เครื่องดื่มบางชนิดนั้นกลับสามารถครองใจคนได้ทั่วทั้งโลกจนกระทั่งผู้คนทั้งหลายต่างก็คลั่งไคล้เครื่องดื่มชนิดนี้กันอย่างหนักซึ่งก็คือกาแฟเหตุใดผู้คนจึงเสพติดเครื่องดื่มชนิดนี้กันหาคำตอบได้ในกาแฟราชันแห่งเครื่องดื่ม1. ก้าวแรกของกาแฟเครื่องดื่มสีดำเข้มรสขมซึ่งสามารถครองใจผู้คนได้ทั่วไปทั้งโลกนั้นมีกำเนิดขึ้นมาเมื่อ 1,200 ปีที่แล้วในเขตคัฟฟาของประเทศเอธิโอเปียซึ่งคำว่าคัฟฟานี้ก็อาจจะเป็นที่มาของคำว่าคอฟฟี่หรือกาแฟนั่นเองโดยมีเรื่องเล่ากันอยู่ว่าเด็กเลี้ยงแกะสังเกตเห็นว่าเมื่อแกะของเขากินลูกไม้สีแดงเข้าไปพวกมันก็ดูตื่นตัวและวิ่งไล่กันไปมาซึ่งเมื่อเขาทดลองกินลูกไม้นี้เข้าไปบ้างเขาก็รู้สึกได้ถึงความกระปี้กระเป๋าเช่นกันและเมื่อเรื่องนี้แพร่กระจายไปแล้วนักบวชก็เป็นผู้นำลูกไม้สีแดงนี้ไปทดลองแปรรูปและปรุงด้วยวิธีต่างๆจนกระทั่งในที่สุดแล้วพวกเขาก็ได้เครื่องดื่มสีดำเข้มนี้ขึ้นมาโดยพวกเขาจะดื่มเครื่องดื่มประหลาดนี้ในช่วงเวลาของการสวดมนต์รอบดึกเพื่อป้องกันไม่ให้ง่วงนอนแม้ว่ากาแฟจะถือกำเนิดขึ้นมาแล้วก็ตามแต่ก็ยังไม่เป็นที่นิยมในวงกว้างจนกระทั่งในศตวรรษที่ 13 ชาวอาหรับจึงคิดค้นวิธีที่จะทำให้เครื่องดื่มสีดำเข้มนี้มีรสชาติและกลิ่นที่ดีขึ้นกล่าวคือพวกเขาจะนำเมล็ดกาแฟมาคั่วและบดเป็นผงก่อนที่จะนำไปชงแล้วอรุณรุ่งของกาแฟก็เริ่มต้นขึ้นณบัดนั้น 2. กาแฟบุกยุโรปกาแฟเข้าสู่ทวีปยุโรปเมื่อศตวรรษที่ 17 โดยเข้ามาแทนที่เครื่องดื่มที่ชาวยุโรปเรียกว่าเบียร์อ่อนหรือไวน์นั่นเองโดยในยุคสมัยนั้นชาวยุโรปนิยมดื่มไวน์ในระหว่างรับประทานอาหารมื้อเช้าเนื่องจากน้ำดื่มยังไม่สะอาดเพียงพอและเสี่ยงต่อโรคภัยต่างๆที่แฝงอยู่ในน้ำเพราะฉะนั้นการดื่มไวน์ซึ่งผ่านกระบวนการต่างๆมาจึงปลอดภัยกว่าการดื่มน้ำเปล่าแต่เมื่อกาแฟเข้ามาถึงครัวเรือนทั้งหลายในยุโรปแล้วชาวยุโรปก็เปลี่ยนมาดื่มกาแฟพร้อมกับการรับประทานอาหารเช้าแทนเนื่องจากการชงกาแฟนั้นต้องใช้น้ำร้อนในการชงซึ่งก็เป็นการฆ่าเชื้อในน้ำไปด้วยแล้วนอกจากนั้นการดื่มกาแฟก็ไม่ทำให้เกิดการเมาและมึนงงดังเช่นการดื่มไวน์อีกด้วยแต่ช่วยให้ร่างกายกระปรี้กระเป๋าสมองโล่งพร้อมที่จะทำการงานต่างๆในวันนั้นชาวยุโรปจึงยกย่องให้กาแฟเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยส่งเสริมสติปัญญาและเป็นเครื่องดื่มที่ชาวกรีกและโรมันไม่เคยมีโอกาสได้ดื่มอีกด้วยคนอังกฤษรู้จักการดื่มกาแฟในทศวรรษที่ 1650 โดยในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่โอลิเวอร์ครอมเวลครองอำนาจในอังกฤษเขาเป็นผู้โค่นล้มระบอบกษัตริย์และปลงพระชนม์พระเจ้าชาร์ลส์ที่1ซึ่งในช่วงเวลานี้ก็เกิดร้านกาแฟขึ้นแล้วในอังกฤษและถือได้ว่าเป็นสถานที่ที่เหล่าปัญญาชนจะมารวมตัวกันเพื่อถกเถียงถึงเรื่องสำคัญต่างๆรวมถึงเรื่องการเมืองและด้วยการถกเถียงกันด้วยหัวข้อที่เกี่ยวกับการเมืองภายในร้านกาแฟเช่นนี้ก็ทำให้เหล่านักคิดนักปราชญ์ทั้งหลายนำระบอบกษัตริย์กลับมาใช้พร้อมกับทูลเชิญให้พระเจ้าชาร์ลส์ที่2ขึ้นครองราชย์ในปี 1660 โดยวิลเลียมโคเวนทรีซึ่งเป็นที่ปรึกษาคนหนึ่งของกษัตริย์ก็ได้บันทึกเอาไว้ในทำนองที่ว่าหากปราศจากนักคิดนักปราชญ์ทั้งหลายที่มาโต้เถียงกันในเรื่องการเมืองภายในร้านกาแฟแล้วพระเจ้าชาร์ลส์ที่2ก็คงไม่ได้ขึ้นครองราชย์ร้านกาแฟแห่งแรกในอังกฤษเริ่มดำเนินการอย่างเป็นทางการที่กรุงลอนดอนในปี 1652 โดยปัสกัวโรซีชาวอาร์เมเนียเป็นเจ้าของร้านในตอนแรกเขาเป็นเพียงลูกจ้างของนักธุรกิจชาวอังกฤษที่ชื่อว่าแดเนียล เอ็ดเวิร์ดซึ่งนายจ้างของเขาผู้นี้ก็ชื่นชอบการดื่มกาแฟมาตั้งแต่ได้ไปท่องเที่ยวในตะวันออกกลางดังนั้นแล้วเมื่อปัสกัวโรซีมีความสามารถในการชงกาแฟเขาจึงให้ลูกจ้างรายนี้ชงกาแฟให้กับเขาและเพื่อนๆดื่มอยู่เป็นประจำจนกระทั่งในที่สุดแล้วโรซี่ก็ตัดสินใจไปเปิดร้านกาแฟของตนเองโดยที่เอ็ดเวิร์ดผู้เป็นนายจ้างให้การสนับสนุนทันทีที่ร้านกาแฟของปัสกัวโรซี่เริ่มดำเนินการชาวลอนดอนก็หลงไหลในเครื่องดื่มนี้ทันทีโดยโรซี่ก็โฆษณาชวนเชื่อไว้ในใบปลิวของร้านว่าสรรพคุณของกาแฟนั้นมีอยู่หลายประการเช่นลดอาการปวดต่างๆบรรเทาอาการของโรคเกาต์รักษาโรคลักกระปิดลักกระเปิดและแม้กระทั่งป้องกันไม่ให้สตรีแท้งบุตรแต่สิ่งที่ถูกใจชาวลอนดอนมากที่สุดก็คือช่วยไม่ให้ง่วง
ร้านกาแฟของปาสโกโรซีได้รับความนิยมมากขึ้นทุกทีจนในที่สุดแล้วธุรกิจคู่แข่งกับเขาซึ่งก็คือร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ร้องเรียนต่อเจ้าเมืองเพื่อให้ปิดร้านกาแฟของโรซี่เนื่องจากว่าโรซี่มีฐานะเป็นเพียงลูกจ้างเท่านั้นไม่ใช่เสรีชนที่จะมีสิทธิ์เป็นเจ้าของธุรกิจซึ่งในเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นผลจากกฎหมายของอังกฤษในตอนนั้นดังนั้นแล้วท่านเจ้าเมืองจึงมีคำสั่งให้ปิดร้านกาแฟของปาสโกโรซี่และเนรเทศเขาออกไปนอกประเทศเท่ากับว่าร้านกาแฟแห่งแรกในกรุงลอนดอนต้องปิดกิจการลงอย่างน่าเสียดายแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้กับร้านกาแฟของโรซี่แต่บรรดาเจ้าของร้านเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็พบว่าธุรกิจร้านกาแฟได้ก้าวเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของชาวลอนดอนแทนร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วโดยตลอดทศวรรษที่ 1650 จนกระทั่งถึงปี 1663 ก็มีร้านกาแฟในกรุงลอนดอนมากถึง 83 ร้านแล้วส่วนในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนั้นร้านกาแฟร้านแรกเริ่มเปิดดำเนินการในปี 1671 ด้วยเหตุนี้กาแฟจึงสามารถปักหมุดหมายอันสำคัญในทวีปยุโรปได้สำเร็จแล้ว 3. กำเนิดกาแฟเมนูยอดนิยมเมื่อกาแฟกลายเป็นเครื่องดื่มที่ผู้คนนิยมกันไปทั่วโลกเช่นนี้ก็มีผู้คิดค้นสูตรการปรุงกาแฟชนิดต่างๆขึ้นมาอีกดังต่อไปนี้เอสเปรสโซ่เมื่อเครื่องจักรไอน้ำก้าวเข้ามามีบทบาทในชีวิตของมนุษย์จึงมีผู้นำเครื่องต้มกาแฟด้วยไอน้ำมาชงกาแฟดังที่ปรากฏในงานเวิลด์แฟร์ปี 1896 ที่มีการนำเครื่องชงกาแฟด้วยไอน้ำมาแสดงโดยผู้ผลิตเครื่องอ้างว่าเครื่องนี้สามารถชงกาแฟได้ถึง 3,000 แก้วต่อชั่วโมงแต่ถึงอย่างนั้นรสชาติกาแฟจากเครื่องชงไอน้ำก็ไม่หอมอร่อยตามที่ควรจะเป็นเนื่องจากในช่วงเวลานั้นยังไม่รู้กันว่ากาแฟที่มีรสและกลิ่นดีถูกใจผู้ดื่มนั้นต้องชงด้วยอุณหภูมิที่ต่ำกว่าจุดเดือดต่อมาในปี 1822 ชาวฝรั่งเศสที่ชื่อว่าลุยส์แบร์นาราโบก็ได้คิดค้นเครื่องชงกาแฟที่ใช้ไอน้ำดันให้น้ำร้อนไหลผ่านเมล็ดกาแฟบดได้สำเร็จแม้ว่าจะให้กาแฟที่มีรสสัมผัสและกลิ่นดีขึ้นมากก็ตามแต่ก็ยังไม่ได้รับความนิยมจนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปถึงปี 1901 ลุยจิ เบเซราซึ่งเป็นนักประดิษฐ์ชาวอิตาเลียนก็ได้ประดิษฐ์เครื่องชงกาแฟที่มีประสิทธิภาพดีได้สำเร็จและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมากาแฟเอสเปรสโซ่ก็ครองใจผู้คนไปทั่วโลกคาปูชิโน่ชื่อของกาแฟที่มีฟองนมหนาๆสีขาวสวยประดับอยู่บนหน้ากาแฟโดยคำว่าคาปูชิโน่นี้มีที่มาจากคำว่าคาปูชินซึ่งเป็นชื่อเรียกนักบวชในคริสตศาสนากลุ่มหนึ่งที่แยกตัวมาจากนิกายฟรานซิสกันเนื่องจากนักบวชกลุ่มคาปูชินต้องการกลับไปยึดหลักของความสันโดษและเรียบง่ายในชีวิตดังเช่นที่นักบุญฟรานซิสผู้ก่อตั้งนิกายฟรานซิสกันเคยปฏิบัติมาก่อนแต่กระนั้นนักบวชซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของนิกายฟรานซิสกันก็ไม่เห็นด้วยดังนั้นแล้วนักบวชในกลุ่มคาปูชินจึงต้องคอยหลบซ่อนตัวและผู้ที่ช่วยเหลือนักบวชกลุ่มนี้ก็คือนักบวชในนิกายคามันโดเลเซเมื่อได้รับการช่วยเหลือเช่นนี้แล้วนักบวชในกลุ่มคาปูชินจึงเปลี่ยนไปสวมเครื่องแต่งกายของนักบวชนิกายคามันโลเดเซเพื่อเป็นการแสดงความระลึกถึงในบุญคุณที่ช่วยเหลือพวกเขาโดยชุดนี้มีลักษณะเป็นเสื้อคลุมและมีฮู้ดคลุมศีรษะซึ่งเรียกว่าคาปูโชนักบวชในกลุ่มคาปูชินนี้มีความสามารถในการชงกาแฟแบบใหม่โดยพวกเขาจะต้มนมแพะด้วยไอน้ำแล้วเทฟองนมลงไปบนหน้าของกาแฟซึ่งนอกจากจะช่วยเพิ่มรสชาติที่แปลกใหม่ขึ้นมาแล้วฟองนมก็ยังช่วยให้กาแฟที่อยู่ด้านล่างมีความอุ่นนานขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยเหตุนี้เองชื่อของกาแฟคาปูชิโน่จึงอาจจะมีที่มาจากนักบวชกลุ่มคาปูชินเช่นนี้มอคค่ากาแฟมอคค่ามีต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศเยเมนซึ่งตั้งอยู่ติดกับทะเลแดงมีการส่งออกเมล็ดกาแฟออกจากเยเมนผ่านทางท่าเรือมอคค่าไปยังประเทศต่างๆที่อยู่ในภูมิภาคนี้แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายว่าการส่งออกเมล็ดกาแฟไม่ค่อยประสบผลสำเร็จจึงมีเมล็ดกาแฟหลากหลายชนิดตกค้างอยู่ที่ท่าเรือมอคค่าดังนั้นแล้วเมื่อมีประเทศใดสั่งซื้อเมล็ดกาแฟโดยเฉพาะจากประเทศในกลุ่มแอฟริกาจึงมีผู้เรียกว่ากาแฟมอคค่าในปัจจุบันนี้กาแฟมอคค่าไม่ได้หมายถึงกาแฟจากท่าเรือนี้แต่หมายถึงการเติมช็อกโกแลตลงไปในกาแฟซึ่งในตอนแรกเรียกเครื่องดื่มชนิดนี้ว่ามอคค่าพอตแต่ในเวลาต่อมาก็เรียกว่ากาแฟมอคค่าดังที่เราคุ้นเคยกันดีลาเต้กาแฟลาเต้เกิดขึ้นเมื่อปี 1988 ในเมืองซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกาโดยเดวิดโชเมอร์นายโชเมอร์ผู้นี้เปิดร้านกาแฟขึ้นโดยที่เขาตั้งใจว่าจะทำให้กาแฟของเขามีความแตกต่างจากกาแฟของร้านอื่นๆ
เขาจึงให้ความสนใจกับรายละเอียดต่างๆของกาแฟเช่นอุณหภูมิของน้ำและการตกแต่งลวดลายด้วยนมลงไปในกาแฟเอสเปรสโซ่จนกระทั่งนายโชเมอร์ได้กล่าวเอาไว้ว่าสำหรับเขาแล้วกาแฟเป็นมากกว่าเครื่องดื่มหากแต่ว่าเป็นงานศิลปะด้วยเหตุนี้เองจึงเกิดคำว่าลาเต้อาร์ตขึ้นมาและกาแฟลาเต้อาร์ตลายแรกก็คือลายรูปหัวใจอเมริกาโน่กาแฟอเมริกาโน่มีที่มาจากประเทศสหรัฐอเมริกาโดยในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นั้นทหารอเมริกันที่เข้าไปรบในประเทศอิตาลีได้ดื่มกาแฟเอสเปรสโซ่ของชาวอิตาเลียนแล้วก็รู้สึกว่ากาแฟชนิดนี้มีรสชาติที่เข้มเกินไปจนทหารอเมริกันที่นิยมดื่มกาแฟตลอดทั้งวันนั้นไม่ชอบกับความเข้มข้นของกาแฟเอสเปรสโซ่พวกเขาจึงเติมน้ำลงไปเพื่อเจือจางความเข้มข้นแล้วก็ทำให้พวกเขาสามารถดื่มกาแฟได้ตลอดทั้งวันตามที่ต้องการแล้วกาแฟที่ชาวอเมริกันเป็นผู้พัฒนาขึ้นต่อจากกาแฟเอสเปรสโซ่ของชาวอิตาเลียนก็เป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกครับบนเส้นทางแห่งกาลเวลาหลายร้อยปีในที่สุดกาแฟก็หมักบ่มและกลั่นตัวเองจนกลายเป็นราชันแห่งเครื่องดื่มด้วยเรื่องราวทั้งหมดที่กล่าวมานี้ครับ